ข้อดีของการใส่ชาร์จธาตุนะครับ มันก็จะเพิ่มดาเมจให้กับตัวชาร์จ แล้วก็จะเพิ่มอัตราการสะสมธาตุให้กับธาตุที่เราเลือกนะ เช่น อันนี้ผมหยิบทากาจิมานะ ถ้าเกิดผมยังไม่ใส่เจดมาสเตอรี่นะครับแต่ชาร์จซ้าย จะได้ดาเมจอยู่ที่ 2,681 นะ แล้วก็ได้ค่าตีเกาะมาเป็น 574เดี๋ยวรอดูตอนที่ผมใส่นะครับ ชาร์จซ้ายนะ ก็จะเป็นของคาวารีนะครับ ก็ชาร์จไปนะ นี่ ที่เปลี่ยนไปนะครับดาเมจจะแรงขึ้น แล้วก็ตีเกาะก็จะแรงขึ้นอีกเยอะเลยนะ อีกทั้งนะครับ การที่เราไปเล่นจริง มันจะมีออฟหลายปัจจัยนะ ในการเพิ่มไอ้ตัวเลขเนี้ยไม่ว่าจะเป็นโจมตี Attack เพิ่มดาเมจต่อบอสเพิ่มดาเมจอาวุธระยะประชิดเพิ่มดาเมจอาวุธระยะไกลถ้าเกิดเราใส่อันเนี้ย มันก็จะคูณเพิ่มด้วยอีกนะ โอเค แค่นี้แหละเอาเป็นว่าตอนที่ใส่มัสเตอรี่นะครับ ของธาตุนั้นๆธาตุตีนั้นๆมันจะทำให้ดาเมจแรงขึ้นกว่าไม่ใส่ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับมาชิโร่เมเปิลนะ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเกี่ยวกับเจสมัตเตอรี่นะครับ ช่องพิเศษนะ จะว่าไปผมก็ไม่เคยบอกทุกคนเลยนะ เอผมมีชื่อเล่นว่าบาสนะครับบาสที่แปลว่าลูกบาสนะก็แค่นี้แหละ มาเข้าสู่ในเรื่องหลักกันเลยผมจะมาแนะนำการใช้งานทุกตัวละครเลยนะครับ คลิปนี้ยาวแน่นอน มาที่ตัวแรกนะครับไวเปอร์หนิงไวเปอร์หนิงผมจะแนะนำชาร์จซ้ายนะครับ เป็นหลักแต่ชาร์จขวาก็ใช้ได้ ต้องบอกก่อนว่าช่องบัตเตอรี่เนี่ยมันใส่ได้น้อยมากเลยนะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วนะถ้าเกิดทุกคนนะครับ ใส่แซปแน่นอนมันใช้งานได้ทุกตัวละคร แต่ว่ามันจะไปไม่สุดแซปกับแฝง2อย่างเนี้ย ผมแนะนำให้ใส่นะสำหรับคนงบน้อยนะ คือมันใช้งานไม่ค่อยได้นะตัวเจดแต่ว่าออฟลองใช้งานได้ แต่ทีเนี้ยตัวความสามารถหลักของเจดใช้งานไม่ได้ครับดาเมจมันก็จะตกไปในส่วนหนึ่งนะในกรณีที่เล่นธาตุนะครับของตัวไวเปอร์หนิงปืนจะไม่ใช้นะครับ ปืนของไวเปอร์หนิงเป็นพิสตอลปืนพิสตอลเนี่ยในการใช้ปืนนะครับ ในการเล่นมันกากมันไม่ดีมากๆเลยนะผมจะแนะนำให้ใช้เป็น vertical energy กับ vertical energy นะครับ2อย่างนี้ horizon ก็คือชาร์จแนวนอน vertical คือชาร์จแนวตั้งนะครับ การชาร์จแนวนอน hitbox ระยะในการโดนมันจะกว้างกว่าชาร์จแนวตั้งนะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นอันนี้นะครับ ชาร์จแนวนอนนะ เสร็จแล้วเราเลือกธาตุที่เราจะเล่นมาแล้ว1อย่างนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนตัวธาตุข้างในด้วยนี่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนธาตุข้างในตัวความสามารถในการชาร์จมันก็จะเปลี่ยนไปตามธาตุนั้นๆนะอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะว่าเราเล่น7อะไรอยู่ เปลี่ยนให้ตรงตามธาตุที่เราเล่นจะแนะนำเป็นชาร์จซ้ายนะครับ ต่อมาเป็นตัวละครเฟอร์เรีย ตัวละครเฟอร์เรียก็จะมีเป็นเซตธาตุเซตปืนเซตสคอร์ชิ่งไอเซตสคอร์ชิ่งเนี่ยทันเดอร์สคอร์ชิ่งสายฟ้าลูกโชนมันใช้ได้ทุกตัวละครเลยนะ แล้วช่องมาสเตอรี่มันใช้เป็นแซปนะ ผมก็ไม่ได้มาเจาะลึกนะครับ เกี่ยวกับเซตสคอร์ชิ่งในเซตนี้ในคลิปนี้ ผมจะมาแนะนำในการเล่นธาตุก่อนนะตัวละครตัวนี้เล่นได้ทั้งปืนเล่นได้ทั้งชาร์จปืนก็ใส่ได้เปลี่ยนความสามารถก็จะเปลี่ยนหมดเลยแล้วทีนี้ชาร์จธาตุนะครับ มันจะมี velocity กับ
Snake Toss สองอันนี้ ก็ Velocity จะเป็นชาร์จซ้าย ไอ้ Snake Toss นะครับ มันจะเป็นชาร์จขวา ซึ่งในการใช้งานจริง Velocity Velocity ดีกว่ามาก ๆ เลย เพราะว่ามันชาร์จไว แอนิเมชันไว ก็ประมาณนี้ ตัวต่อไปก็เป็นของตัวละครเทียนไห่นะครับ เทียนไห่อันนี้ ปกติถ้าเกิดไม่มีของนะครับ เราจะชาร์จขวา แล้วซึ่งมันต้อง cancel animation และติดแอนิเมชันนานด้วยคลิกขวา เพราะฉะนั้น Mastery มา มันจะมีอันหนึ่งที่ชื่อว่า Jabbing นะครับ อันนี้ มันจะเหมือน Velocity นะครับ เป็นเอากระบองกระแทกหน้านะ แล้วอีกอันหนึ่งเป็น Onslaught นะครับ Onslaught เนี่ย มันก็คือชาร์จขวา ซึ่งมันไม่ดี แนะนำให้ใช้เป็น Jabbing ดีกว่านะครับ แอนิเมชันไวด้วยนะ แล้วปืนนะครับ สามารถใช้ได้ SWAM แต่ว่าต้องเป็นเซตของมันนะ จะแนะนำเป็นปืนครับ แล้วแต่นะ ถ้าเกิดใครเล่นธาตุไอ้พวกระเบิดน้ำแข็งอะ ใช้ Jabbing อันนี้ที่ผมชี้ ใครที่เล่นอาวุธระยะไกล SWAM เป็นปืนที่ดีอันดับต้น ๆ สามารถเลือกทำได้ 2 อันนี้ ต่อมา Chemun ถ้าเกิดใครที่เล่นธาตุ มันจะมีอันหนึ่งที่ผมใช้สมัยก่อนนะ ถ้าเกิดใครที่ยังติดตามดูอยู่นะ ก็จะเป็น Aerial Lens นะครับ อันนี้ มันจะทำให้พื้นแตกและดาเมจเป็น AOE นะ อันเนี้ยดี โคตรดีเลยเมื่อก่อนอะ ดีมาก ๆ อะ เป็นตัวเมตาเพราะไอ้ 7 เม็ดนี้เลยเมื่อก่อนอะ ถ้าเกิดไม่เล่นธาตุ เล่นธนู ก็สามารถใช้ทำธนูได้ เป็นอาวุธที่แรงที่สุดนะครับ อาวุธระยะไกลของธนูเนี่ย ก็เลือกทำ 2 อย่างนะ ระหว่าง Aerial Lens กับ ชาร์จธาตุของธนู ต่อมา Takashi เนี่ย ถ้าเกิดเล่นธาตุนะครับ ผมแนะนำทั้ง 2 อันเลย ไม่ว่าจะเป็น Cavalry Boom แล้วก็ Pental for Fury นะ ได้หมดเลย 2 อันเนี้ย ชาร์จซ้ายชาร์จขวาก็ได้หมดเลย เร็วเหมือนกันนะ ไม่ต่างกัน ต่อมาของ Kurumi นะครับ Kurumi เนี่ย ผมไม่รู้จะแนะนำยังไงดีอะ แบบว่า ใส่ชาร์จซ้ายชาร์จขวาใช่ไหม ถึงใส่ไปอะมันก็ต้องชาร์จเยอะอยู่ดีอะ มันไม่มีสกิลดาเมจช่วยนะ อันนี้ก็ ใส่ Science Frank หรือใส่ Zap ไปก็ได้นะ เผื่อตัวอื่นเล่นด้วยนะ เพราะว่าตัวเนี้ย มันเอาเป็นดาเมจหลักไม่ได้อะ ดาเมจมันไม่ได้ อาวุธระยะไกลก็ยังไม่มีท่ายิงนะ ก็ขอข้ามไปก่อนไม่พูดถึง ทางที่ดีนะครับ ไม่ต้องใส่ไอ้พวกชาร์จธาตุอะ แล้วไปชาร์จ Soul Slash อะ ชาร์จ 2 เป๊งอะดีกว่า การชาร์จ 2 ครั้งนะครับ มันจะไม่นับเป็นชาร์จแนวนอนที่ติดธาตุนะ มันจะนับแค่ชาร์จแรกชาร์จเดียวนะ อันนี้ก็คอยดูไว้ Aura Sui ถ้าเล่นธาตุ ให้ใช้เป็น ไอ้นี่นะ Crescent Slam นะครับ ชาร์จขวาทีเดียว หรือจะไปใส่ Science Frank ก็ได้นะครับ ตอนตีครั้งที่ 3 อะ แอนิเมชันมันจะเปลี่ยนนะ จากที่ควงไปเรื่อย ๆ นะครับ คลิกซ้ายมันจะเปลี่ยนแอนิเมชันหนึ่ง ปืน ก็อัปใช้ได้นะครับ Musket อันนี้ดีเลย เป็นปืนอันดับต้น ๆ เหมือนกัน ที่เก่ง แต่ยิงยาก ต่อมา Yerchan นะครับ ตัวละครตัวนี้จะชาร์จขวาเป็นหลัก ก็จะใช้เป็น Torrent Flow ก็ได้ ชาร์จขวา หรือจะใส่ Zap ติดไว้ก็ได้ จะใช้แค่ 2 อันนี้นะ ต่อมา Matari นะครับ Matari อันเนี้ย ถ้าชาร์จมันไม่ค่อยดี ก็ใส่ Zap กับ Science Frank ไปก็ได้นะครับ ไอ้ของประจำอาวุธอันเนี้ย คือไม่ได้ใช้ทั้งหมดเลยนะ ก็ไม่ต้องทำนะครับสำหรับตัว Matari นะ ต่อมา Uchen นะครับ
อุเฉินเซตปืนทำได้ แนะนำถ้าเกิดใครจะเล่น แล้วก็อีกอันหนึ่งใส่เป็นวินดี้ไปก็ได้นะครับวินดี้แอนิเมชันน้อยแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ ตัวละครต่อไปโยโตฮิเมะนะครับ มันก็เหมือนเทมูนเลยนะ แนะนำเป็นแอเรียลเลนนะครับ ปืนไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าไม้ โอเค อาวุธชิ้นเดียวกัน ต่อมาเทสตาเดี๋ยวผมเอ่ออธิบายให้เสร็จก่อน เดี๋ยวผมไปเล่นในเทรนนิ่งให้ดูนะ มันจะมีของ4ตัวละครที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขาอะมันจะแรงกว่าอันของเก่าอะเนี่ยเช่นเทสตานะครับ อันที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นอันนี้นะWhirling Slash นะครับ อันนี้โคตรดีเลยอะในกรณีที่เล่นธาตุนะ คือเมื่อเรานั่งนะครับ นั่งแล้วกดคลิกขวามันจะเป็นแอนิเมชันนั่งตี เสร็จแล้วไอ้ตรงนั่งตีเนี่ยแอนิเมชันมันไวมาก โคตรไวและดาเมจมันทำไวด้วยอืมอีกทั้งนะครับ หลังจากที่เราดีฟิวได้ ไม่ว่าจะเป็นดีฟิวจากเจตตัวเองดีฟิวจากบอส เราจะสามารถตีเพิ่มเติมได้ ตอนที่เรากดนั่งตีนะ ตีเพิ่มเติมได้ ได้1ครั้งต่อการดีฟิว1ครั้งนะอันเนี้ยโคตรดีเลยธนูนะครับทำใช้ได้ แนะนำแค่2อันนี้นะ เบนทิสเนี่ยอย่าไปใช้เลยโคตรกากต่อมาที่เป็นหญิงนะครับ ตัวละครนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับวอร์ด้าซุยเลย แนะนำเป็นไซแอนแฟงนะครับ ตอนที่จิ้มแล้วมันจะออกอีกแอนิเมชันหนึ่ง ต่อมาจัซินากูนะครับอ่าตัวละครตัวเนี้ยมันเอ่อไม่ได้ชาร์จตีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันกดสกิลเป็นซะส่วนใหญ่นะอืมจะใส่ของธนูติดไว้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่แซปก็ดี เพราะว่าการที่เรากด F พุ่งแล้วคลิกขวานะครับ มันไม่ได้นับว่าเป็น vertical นะเออมันจะเป็นเหมือนแบบสกิลต่อยอดอีกทีหนึ่งมันก็เลยไม่นับนะ ก็ไม่ได้ช่วยให้แรงขึ้นนะครับผมลองดูแล้ว ต่อมาคารินจังนะครับ ตัวนี้ ใช้อันที่ผมใช้ได้เลยนะครับ ของอันใหม่ ไม่ดีนะครับ ไอเนี่ยเรนเรนแฟร์อ่านว่าอะไรเนี่ยเรนแฟร์นาเมนนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีนะ ถึงมันจะทำให้ศัตรูติดไฟก็เถอะมัสเก็ตนะครับ ใช้ดีเลย ผมใช้อยู่ตอนที่เล่นกับตัวอันติตัวเองนะครับตัวคารินเนี่ยมันก็จะไม่เล่นเสร็จธาตุนะเล่นเสร็จธาตุไม่แรงเล่นเป็นดาเมจจากอันติแรงกว่า ก็ใช้มัสเก็ตติดไว้นะครับ ตอนยิงก็เป็นดาเมจเสริมนะต่อมาอาคอสคูดจะมีเจนใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่ชื่อว่าสกายสแลนนะครับ นั่งตีเหมือนกัน เสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับตัวนี้ แนะนำแค่สกายสแลนนะครับ ถ้าเกิดใครจะใช้ในกรณีที่เล่นธาตุต่อมาใส่ถ้าเล่นธาตุคุณจะขาดอันนี้ไปไม่ได้เลยก็คือ Blazing Cyclone นะครับ อันนี้ ตอนที่ไม่ได้อยู่ในอันติชาร์จเดียวไม่สามารถทำให้ธาตุติดได้ ต้องใส่เจตอันนี้นะครับ ชาร์จขวาแล้วจะชาร์จเป็นไฟนะ ไฟก็ไม่ได้แรงอะไรมากแนะนำนะครับแนะนำมีอันเดียวนะ เพราะว่าเป็นตัวละครกับอาวุธที่เพิ่งเข้าใหม่จบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะ ใครที่ไม่อยากทำเยอะเล่นหลายตัว ผมแนะนำให้ใส่เป็นแซนแฟงกับแซปนะครับ ที่ตีครั้งที่3ดูดเลือดกับแพรี่ดูดเลือดนะ2ชิ้นเนี้ยมันใช้ได้ทุกตัวละครเลย มันไม่จำกัด อันที่ผมบอกมาที่ผมบอกว่าเหมาะสำหรับอันไหนเนี่ย คือส่วนมากมันจะเป็นประจำตัวละครมันเปลี่ยนตัวอื่นมันจะไม่สามารถใช้ประสิทธิภาพของเจนนั้นได้ ต้องเล่นเป็นตัวละครตัวเดียวเดี๋ยวไปเข้าเทรนนิ่งให้ดูเลยดีกว่ามาถึงตัวละครที่ใช้หอกนะครับสเปียร์วอร์ด้ากับติปินเนี่ย ถ้าเกิดใส่เป็นไซแอนแฟงนะครับ เดี๋ยวขอเจดเอาก่อน ปกติเราจะจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วกดคลิกซ้ายรัวๆต่อไปทำไง บางคนก็ขึ้นฟ้าเหมือนที่ผมขึ้นนะเมื่อกี้ตีรวมๆจะฟ้าให้ที่สุดท้าย แล้วก็
จิ้มรัวๆเสร็จแล้ว อันนี้เป็นกรณีที่กดเป็นจังหวะ ให้กดค้างปกติจะทำกันอย่างนี้ใช่ไหมกดเป็นจังหวะนะเอาเป็นว่ามันจะจิ้มต่อรัวๆนะครับ ถ้าเกิดกดค้างนะอันนั้นมันต้องโฟกัสจนเกินไปอ่ะมันต้องอย่ากดรัวแต่ว่าถ้าเกิดใส่แอนแฟงนะครับ กดรัวได้เลย เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแอนิเมชันนะครับ ตอนที่เรากดคลิกซ้ายรัวๆเนี่ยเปลี่ยนตอนจบท่านะ มันจะเป็นอันนี้นะครับทำอย่างนี้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าตอนเล่นจริงนะครับ มันมีคูลดาวน์ธาตุระหว่างที่เราปั่นอย่างเงี้ยคูลดาวน์ยังทำงานอยู่เลยเดี๋ยวขอเอามาเจ็ดหนึ่งนะ เพื่อที่ว่าจะให้ดูมันใช้งานได้จริงนะ อันนี้เป็นเซตน้ำแข็งครับ เปลี่ยนเป็นห้องน้ำแข็งด้วยเอาบอสมา1 ตัว ปั่นทีเดียวท่าก็ติดเลยนะครับ แล้วได้เป็นดาเมจเสริมด้วย ดูดเลือดด้วยนะครับกันตายแต่แอนแฟงจิ้มไปอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็กดคลิกซ้ายรัวๆปั่นต่อเห็นไหมมันไม่เสียคูลดาวน์ท่านะ แล้วพอคูลดาวน์วนมาเสร็จนะเราก็ให้เริ่มจิ้มต่อได้เลยเนี่ยมันไม่เสียจังหวะนะคิดว่าใครเสียจังหวะนี่คือไม่ใช่เลยนะเนี่ยแล้วก็ชาร์จจิ้มต่อเนี่ยวนคูลดาวน์ธาตุดีมากสูดเลือดด้วยไปลองใช้กันดูนะต่อมาก็เป็นอะไรนะไปของเจนใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา4เจนแรกจะเป็นของเทสซาตัวนี้ก็เป็นนั่งตีนะครับของลูโอคอเบิร์ตนั่งตีอย่างนี้เนี่ยกดได้รัวๆเลยนะกดซีนั่งแล้วก็คลิกขวาซีนั่งคลิกขวากดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะอันนี้คือท่าสะสมท่านะครับปา F ไปทีนึงกดท่านี้ทีนึงท่าก็ติดแล้วอันนี้คือความสามารถแรกใน7อันนี้นะครับในมาสเตอรี่อันนี้ต่อมาเราต้องดีฟิวให้ได้ก่อนเดี๋ยวให้บอสตีพอดีฟิวได้แล้วนะครับให้กดท่าเดิมนะเสร็จแล้วตามด้วยคลิกขวาต่ออีกทีหนึ่งนี่มันจะเป็นจิ้มตัวทองนี้นะครับดาเมจแรงนะเป็น10,000นะครับ อันนี้แต่ว่าใช้ได้ไม่บ่อยได้ดีฟิว1 ทีจะใช้ได้1 ครั้งสำหรับตัวเทสซ่านะครับตัวต่อมาเป็นของไคลินนะครับก็ใช้งานยากนะครับ จากที่มันบอกต้องตีครั้งที่3นะครับนี่มันจะตีมันดูดเลือดอย่างนี้นะแต่อย่างที่บอกนะครับ ตีครั้งที่3ในโหมดนี้ มันน้อยตัวละครนะครับ ที่มันจะใช้งานได้จริง ซึ่งอันนี้ตัดออกได้เลยมันจะมี2แบบนะครับแจกเนี่ย1ตีครั้งที่3ถ้าคลิกขวา หรือคือ vertical กับอีกอันนึงชาร์จซ้ายเสร็จแล้วคลิกขวาจะใช้ได้2แบบนะครับ ซึ่งมันไม่ดีทั้ง2แบบเลย ต่อมามันบอกว่าถ้าเกิดผมเคาน์เตอร์แพรี่ได้นะครับ แล้วก็ทำตีท่าเมื่อกี้จะทำให้ศัตรูติดเบิร์นนะกดปิดติดไฟเผานะครับแรงมากเดี๋ยวดูกันนะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยก็ตีท่าเมื่อกี้นะแรงก็แรงนะ2001ประมาณ4 วิแรงแต่มันตียากมากเลยก็นั่นแหละไม่ดีนะครับไม่ดีก็บอกมาตรงๆผมก็ไม่ได้อวยอะไรขนาดนั้นนะต่อมาไปของ Arcos Cool นะครับ Sky Flash ก็เป็น7นั่งตีนนะครับ มันจะมี2ความสามารถ ตอนที่นั่งตีธรรมดากับตอนที่ Perfect Dodge นะครับ กับนั่งตีนะ อันนี้นั่งตีธรรมดาก็งัดลอยขึ้นไปนะ ต่อท่าอะไรไม่ได้เลยนะครับงัดลอยขึ้นไปนะแต่ F ทีนึงแล้วก็งัดลอยนะผมคิดว่าท่าจะติดเลยนะแอนิเมชันไวอยู่นะแต่ว่าเหมือนมันต้องติดตัวบอสนะครับนี่ตอนดีฟิวกับ Perfect Dodge เหมือนกันมันบอกว่าจะสร้างดาเมจเพิ่มเติมนะนี่ไงให้เรา Perfect Dodge ของท่าเนี่ยเสร็จแล้วนั่งตีไปกดยากอยู่นะแต่ก็ได้อยู่นี่เอ้ยดีแล้วดีเลยฮิตบ็อกใหญ่ด้วยนะ
ถ้าเกิดผมดอทค้างไว้ล่ะแบบไม่ได้กดทันทีเลยมันจะเป็นยังไงก็ยังใช้ได้อยู่ก็เหมือนของเทสซาเลยนะครับต้องดีฟิวได้แค่ทีหนึ่งดีฟิวหรือเพอร์เฟกต์ดอทนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับโอเคต้องหลบนั่นแหละถึงจะใช้งานนี้ได้ต่อมาของตัวละครไซนะครับก็ไม่มีอะไรมากชาร์จขวาเพิ่มตามสัมธาตุไม่งั้นกด F ธาตุจะไม่ระเบิดนะ ก็ไม่มีอะไรอันนี้เมียนเดียวใช้งานไม่ยากด้วยก็แค่ชาร์จขวานะครับอันเนี้ยติดไฟด้วยนะ เดี๋ยวผมเอา potential ออกก่อน Oh, killing is easy. ก็เจ็ดให้เป็นเจ็ดว่างดูกันไฟเท่าไหร่ไฟเข้า341นะครับก็เป็นดาเมจเศษนะครับ ได้ชาร์จตลอดเวลาอยู่ละแล้วอีกความสามารถหนึ่งนะครับ มันบอกว่าเมื่อเราดีฟิวได้นะครับแล้วตีตัวทองมันจะดีฟิวแล้วมันตีให้เองเคาน์เตอร์แท็กแล้วตีท่าอย่างนี้เนี่ยเลย คือให้ผมดีฟิวก่อนเสร็จแล้วตีท่าชาร์จอันเนี้ยมันจะทำให้ไฟแรงขึ้นดีฟิวสิแล้วชาร์จท่าเมื่อกี้ไฟ1,500ตอนแรก400โอเคต้องดีฟิวก่อนไอ้พวกเศษใหม่ๆเนี่ยต้องดีฟิวก่อนมีแค่ของไคลินอันเดียวที่มันต้องแพรี่โอเคครับผมเก็ตละก็คือต้องดีฟิวก่อนถึงจะใช้งานให้แรงขึ้นได้ไหนก็ดีฟิวแล้วนี่ไงโอเค Time to take some life. แต่เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นข้อเสียมาแล้วนะเดี๋ยวผมลองดีฟิวแล้วแพทเทิร์นทันทีเลยนะ แล้วผมชาร์จ เห็นไหมดาเมจไฟมันไม่เพิ่ม ต้องดีฟิวให้มันเกิดท่าตีอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วชาร์จขวาถึงจะเพิ่ม ผมเห็นข้อเสียละโอเค ก็คืออย่าเพิ่งรีบ cancel animation นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่นับว่าดีฟิวได้ โอเค ของตัวละครไซนะครับ ก็มีแค่อันนี้นะที่มันดูแปลกๆโอเคนะครับ ก็แนะนำไว้เท่านี้นะครับ ใครที่อยากได้คลิปอะไรที่ผมยังไม่ได้ทำลงช่อง ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับ ผมก็จะแนะนำแนวทางให้เจอคลิปหน้าครับ